ทุกท่านครับกลับมาพบกับคลิปนาหนุ่ยคุยขยะในคลิปนี้เป็นตะแกรงนะครับผมเป็นตะแกรงพัดลมนะครับผมที่ไม่ได้ใช้แล้วเป็นตะแกรงฝาหน้านะครับผมจะนำมาทำเป็นชั้นวางนะครับผมโอเคครับติดตามชมกันนะครับจากตะแกรงเหล็กของหน้ากากพัดลมครับ